วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลุคตัวละครในเว็บตูนกันค่ะ คนแรกนะคะก็คือสเกล่าวอตตี้คนดีคนเดิมจากเรื่อง Raspberry ในมายาค่ะ และอีกคนเฮรอนซึ่งไหนล่ะ เนื่องจากนะคะลุควันนี้จะเป็นโทนสีดำแล้วมันเป็นลุคที่พ่อหนุ่มคนนี้ใส่บ่อยเหลือเกินในเรื่องดังนั้นนะคะเฮรอนก็เลยโดนเด้งออกจากตัวเลือกไป เราก็คิดว่าใครนะที่จะมาใส่โทนดำแล้วดูแปลกใหม่ เราก็เลยอัญเชิญยูริวรูปไซล่าแอสเซอร์เอลานารีจากเรื่องเนเวอร์แลนด์มาค่ะแม้ว่าคุณชายลุคเดิมจะมีโทนดำบ้างแต่ชุดจะออกแนวสปอร์ตที่ค่อนข้างตรงข้ามกับลุคในวันนี้ คิดว่าถ้าแต่งออกมาจะดูแปลกใหม่ดีค่ะลุคที่จะเสนอวันนี้ก็คือ Luxury เราอยากให้ออกมาเป็นแนวดำๆเรียบๆดูคุณหนูซึ่งเป็นแนวที่เราไม่ค่อยได้ว่าเท่าไหร่ยิ่งเป็นอะไรที่แบบ Luxury เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ค่อยใช่แนวเราเลยอยากลองวาดชาเลนจ์ดูค่ะว่าจะออกมารอดไหมก็หาทำนั่นแหละหลังจากหาข้อมูลนะคะคิดตรึกตรองมา10 ตลบก็มาดูกันค่ะว่าวันนี้แต่ละคนเขาจะใส่ชุดอะไรกันเริ่มที่สเกล่าสาวน้อยแสนหวานที่มาพร้อมกับรอยยิ้มสดใสปกติเธอจะอยู่ในลุคหวานๆชุดที่น่ารักโทนสีพาสเทลแต่ถ้าเป็นลุคมาใส่ชุดกระโปรงสั้นสีม่วงเข้มที่ถูกแต่งด้วยโบอันใหญ่รองเท้าส้นสูงสีดำที่ปกติไม่ค่อยได้ใส่สะพายข้างด้วยกระเป๋าคลาสสิกสีดำจะเป็นยังไงนะคนต่อมายูริวหนุ่มสุดคูลที่ชอบทำหน้าบึ้งตึงอันเป็นเอกลักษณ์พูดน้อยไม่ค่อยแสดงความรู้สึกหรือว่าตามจริงแสดงบ่อยทุกคนขอย้ำอีกครั้งค่ะยูริวลูปไซเฮราแอสไซเออร์เอรานารีเป็นผู้ชายนะคะเผื่อใครสงสัยปกติเขาจะอยู่ในชุดลำลองสปอร์ตนิดๆโทนสีป๊อปอาร์ตถ้าเกิดจากพ่อหนุ่มคนนี้มาสวมชุดที่ดูเข้มขรึมออกทางการขึ้นมาหน่อยใส่รองเท้าหนังกางเกงสแลกล่ะไปดูกันค่ะว่าหนุ่มป๊อปอาร์ตสุดคูลกับสาวหวานน่ารักแต่งออกมาจะเป็นยังไงกันนะหลังจากเลือกเหยื่อที่จะมาเป็นลุควันนี้ได้แล้วนะคะเราก็สเก็ตภาพในหัวคร่าวๆก็จะออกมาประมาณนี้ตั้งใจให้องค์ประกอบภาพเป็นแนวลุคบุ๊กดูค่ะเราจะนำ 3D โมเดลค่ะมาดัดท่าทางตามที่เราร่างเอาไว้เพื่อความรวดเร็วแล้วก็เช็คมุมต่างๆด้วยค่ะว่าถูกต้องไหมแล้วก็ค่อยร่างโครงที่เป็นสเกลอนาโตมีของเราอีกทีนึงค่ะตอนที่ร่างชุดของสเกล่าค่ะในตอนแรกเราลองให้มีโบว์ที่หลังแล้วก็มีแขนเสื้อโพองๆน่ารักแต่ว่าเราว่ามันเยอะไปพยายามท่องบอกตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะว่าปรูนะเนี่ยปรูไม่ต้องดีเทลเยอะมาดูรายละเอียดต่างๆตอนที่ตัดเส้นกันค่ะต่างหูของสเกล่าเราจะให้เป็นต่างหูรูปตัว S ให้คีบลุคหน้าดูนิ่งๆหน่อยบางครั้งเราจะใช้สีต่างๆว่าเลเยอร์ของผมเราจะได้ไม่งงเพราะว่าเรางงบ่อยค่ะ ผมของสเกล่านะคะที่ปกติจะปล่อยผมเนี่ยเราว่าเราจะรวบขึ้นให้เป็นโพนี่เทลให้ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็มัดด้วยโบใหญ่ให้เข้ากับโบที่ชุดค่ะจะได้ดูเก๋ๆสวมกำไดเรียบๆและแหวนวงน้อยที่นิ้วก้อยมาแล้วค่ะรองเท้าส้นเข็มที่ปกติไม่ค่อยเห็นสเกล่าได้ใส่พร้อมกับกระเป๋าคลาสสิกห้อยที่แขนส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นอิสเซอรี่ต่างๆค่ะที่เราเห็นในตอนต้นคลิปเลยเราก็วาดขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะตัดเส้นในส่วนของสเกล่าเสร็จแล้วค่ะปกติสเกล่าจะแต่งตัวค่อนข้างเรียบร้อยเราว่าลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นดูสุขุมแล้วก็ซ่อนเปรี้ยวนิดๆมาถึงพ่อหนุ่มสุดคูลตอนแรกเราก็ลังเลค่ะว่าจะให้ยูริวเนี่ยปล่อยผมมัดผมหรือว่าผมสั้นดีถ้ามัดผมก็จะไปซ้ำกับสเกล่าใช่ไหมล่ะก็เลยคิดว่าให้ปล่อยผมดีกว่าค่ะให้ดูเป็นยูนิเซ็กไปเลยการแต่งตัวของยูริวนะคะเสื้อด้านในจะเป็นเสื้อคอเต่าทับด้วยเสื้อเชิ้ตด้านนอกแอบร้อนแทนนะเนี่ยเพื่อไม่ให้ดูอึดอัดนะคะเราก็เลยจะพาดเสื้อโค้ทไว้ที่แขนค่ะคาดด้วยเข็มขัดแบรนด์ระดับจักรวาลเนเวอร์แลนด์มืออีกข้างถือแก้วน้ำกางเกงสแลกและรองเท้าสไตล์ออกฟอร์ดส่วนอ็อกเซสซอรี่ต่างๆของยูริวที่เห็นในตอนต้นคลิปเราก็วาดขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะก็ตัดเส้นยูริวเป็นอันเสร็จหนุ่มยักษ์เย็นผมที่พริ้วไหวไปกับสายลมและเสื้อผ้าหลายชั้นของเขาไม่บ่อยครั้งนะคะที่จะเห็นเขาแต่งตัวเป็นทางการเมื่อตัดเส้นออกมาก็จะเป็นภาพในแมกกาซีนแบบนี้แล้วจากนั้นก็เทสีตัวละครและเลือกสีโดยรวมเราไม่แน่ใจว่าจะดูลักชูดูเรียบหรูไหมก็เลยลองถามพี่ชายดูค่ะว่าดูเป็นยังไงบ้างพี่ตอบว่าเรียบหรูของเราไม่เหมือนกันฮะนี่หมายความว่าไงฮะหมายความว่าไงยะเอาเป็นว่านะคะก็คงเป็นเรียบหรูดูคุณหนูได้แบบของเราค่ะเลือก
สีเสร็จแล้วค่ะ ที่จินตนาการไว้ก็ประมาณนี้เลย แต่ไม่แน่ใจว่าตอนลงสีจริงๆจะเป็นสีนี้หรือเปล่านะคะ เรื่องของอนาคตมันอาจจะปรับแก้ได้ หลังจากนั้นเราก็จะลงเงาทั้งหมดก่อนค่ะ แล้วค่อยไปคลิปปิ้งมาร์กสีที่ลงไว้ ก็จะได้ปิ้งประมาณนี้ เมื่อนำเงามาคลิปปิ้งมาร์กบนเลเยอร์สีที่ลงแล้วจะได้แบบนี้ค่ะอ้าวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะโถ ดันลืมเทสีที่แขนขวาน้องขอแก้แป๊บนะคะ มาต่อค่ะ เราจะเริ่มที่ปัดบัชออนที่ใต้ตาและอายแชโดว์ให้กับสเกล่าแต้มที่จมูกนิดนึงโอ้ เหมือนคนเป็นหวัดเลยอ่ะปรับเบลอร์หน่อย ลูกตาเราจะใส่สีน้ำเงินลงไปใส่ในตาสีน้ำเงินลงไปอีก เติมขอบน้ำเงินลงไปอีกนิดนึงและใส่จุดสีชมพูไปตรงกลางค่ะ เติมประกายรอบดวงตาและขอบตา ใส่แววตาอีกนิด สีสันในตาค่ะ สุดท้ายก็เพิ่มความสว่างให้ตาดูแวววาวเติมเงาตรงขนตานิดนึงให้ดูมีมิติ ตบท้ายทาลิปสติกพีชลงไปค่ะ มาที่เสื้อผ้ากัน เราจะใช้บัตรฟุ้งเติมสีเนื้อลงไป ให้ผ้ามีส่วนที่สว่าง ซึ่งเป็นวิธีที่ถูกไหม ไม่รู้ค่ะทำตามเซนเอา ที่ผมนะคะ เราจะใช้บัตรฟุ้งเหมือนกัน เติมสีม่วงบริเวณเงา และสีเหลืองที่บริเวณปลายผม และจุดแสงเข้า เก็บรายละเอียดเงาที่ผมอีกรอบ กลับมาที่ชุดกระโปรงเราอยากใส่เท็กเจอร์ที่เนื้อผ้าลงไปหน่อยอ่ะอันนี้ ส่วนโบเราจะใช้บัตรที่ดูเป็นเมทัลลิกค่ะ มาปาดและปรับหมุดต่างๆ กระเป๋าอันหรูหราสายโซ่ต่างๆ และหมุดลงให้ดูเงาเช่นกันในส่วนชุดก็จะประมาณนี้ก่อนค่ะทุกคนเล่นน้องพะเหยอโอ้ยช่างหน้าอับอายยิ่งนะขอโทษนะซุกี้มาระบายหน่อย มาในส่วนของแอ c เซสซอรี่ต่างๆ เราจะลงสีทั้งสิ่งของและตัวละครไปพร้อมๆกัน อย่างในวิดีโอนะคะ จะเห็นว่าเราลงชุดสเกล่าไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเราจะลืมค่ะว่าชุดก่อนหน้านี้ลงไปยังไง ก็เลยต้องลงพร้อมๆกัน ถ้ามันลงอีกอันแล้วเดี๋ยวจะไม่เหมือนกันเอานะคะ ทุกคนต้องดูเป็นอย่างๆนะคะ อย่างพอเรามาที่เสื้อโค้ทก็ดูแค่เสื้อโค้ทค่ะ อย่าไปดูบริบทแวดล้อมค่ะว่าเอ๊ะทำไมอันนี้โผล่ขึ้นมาแล้วเพราะความจริงเวลาเราลงสีเราจะลงทุกๆอย่างรวมๆกันค่ะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพรวมของภาพอยู่เสมอ ซึ่งถูกไหมไม่รู้อีกค่ะ เราว่ากันแล้วแต่ความถนัดของคนเนาะไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนถ้าให้ทุกคนดูวนตามออริจินอลจริงๆที่เราลงสีเนี่ยน่าจะมึนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวก็อันนู้นเดี๋ยวก็อันนี้พูดไปไกลแล้ว ในส่วนของพวกกำไลและต่างหูนะคะ เราจะใช้บัตรที่มี texture metallic ค่ะวาวๆเหมือนเดิมเลย เอามาลงแล้วก็ใส่รีเฟกสีขาวเพื่อให้ดูแวววาวมากขึ้น ผมเราจะเพิ่มความมืดให้มากกว่าเดิมเพราะองค์รวมของผ้าเป็นโทนมืดค่ะ ต่อไปโบว์อันใหญ่ เราอยากให้มีความเป็นหนังฟอกหน่อย แต่ก็ต้องไม่หลุดธีมกับโบว์ที่เสื้อนะ เพิ่ม texture ให้กระโปรงและเสื้อโค้ทอีกรอบจริงสิรอบเนี้ยเราเปิดตรงเลเยอร์ให้ดูแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูลองแกะดูได้ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันอีลุงตุงนางมากๆเลย ส่วนรองเท้า เราอยากให้ดูมีความแวววาวคล้ายหนังแก้ว ชอบความวาวตรงนี้จังเลยลงใช้ได้นะ ชมตัวเองหน่อย ใส่แสงค่ะ จะได้ดูมีมิติมากขึ้น เวลาเราลงผิววัตถุที่ไม่ค่อยได้ลงอย่างรองเท้าหนังแก้วเนี่ย ก็จะไปเปิดหาภาพของจริงมาดูค่ะ ว่าลักษณะผิวเท็กเจอร์เป็นยังไง จะได้ลงได้สมจริงมากขึ้น แล้วก็เอามาอัดแอปกับสไตล์ของเราค่ะ แสงแวววาวเราจะใช้โทนสีเหลืองส้มเป็นสีคู่ตรงข้ามกับสีม่วงมาใช้คู่กันเราคิดว่าดูสวยดีค่ะในฝันของซุกี้ก็จะประมาณนี้ก่อนถึงคิวพ่อหนุ่มหน้านิ่งของเราจะใช้สีเนื้อมาลงที่ปลายผม เพื่อให้ผมดูโปร่งขึ้นและเป็นการกำหนดทิศทางของแสงด้วยค่ะต่อที่ดวงตาอันสงบเยือกเย็นเอาจริงนะทุกคนเราไม่ได้ลงสีตาของยูริลุคไซราแอสเซอร์เอรานารินมานานแล้วตอนมาลงรอบนี้ค่ะก็ต้องไปขุดค่ะใช่ค่ะไปขุดไฟล์คาแรคเตอร์ชีทในเนเวอร์แลนด์มาดูค่ะเพราะรายละเอียดตาของแต่ละคนเนี่ยมันช่างวิสมาลาไม่เหมือนกันลงเงาที่ใต้จมูกทุกคนเป็นไหมคะตอนเด็กๆเราสงสัยมากเลยว่าทำไมเรื่องคนจมูกถึงเป็นสามเหลี่ยมโตมาถึงเข้าใจว่ามันคือเงาที่จมูกและตอนเนี้ยเธอก็ลงเงาที่จมูกเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน เรามาเติมความม่วงๆฟ้าๆที่ผมหน่อยค่ะ เป็นการเอาแสงและบรรยากาศโดยรอบเข้ามานะคะ เพื่อให้ภาพดูกลมกลืนกัน เสื้อกับกางเกงของยูก็สุดเดียวกับซุกี้เลยค่ะ เอาบัตรฟูกสีเนื้อมาปะตรงส่วนที่แสงเข้า ปกติค่ะเราแทบไม่ได้ลงสีกางเกงสแลกเลย หลังจากไปศึกษามาอยู่สักพักหนึ่งก็เข้าใจอยู่นิดนึงค่ะว่ามันเป็นผ้าแข็งๆใช่ไหม
งั้นลองปาดลงไปดูค่ะ แล้วก็มายุ่งกับหัวยูริวรอบที่ร้าน แล้วว่าผมตอนเนี้ยมันดูสว่างแบบไปหน่อยค่ะ ต้องเพิ่มความเข้มเข้าไปอีก บางครั้งอะค่ะ เราก็อยากถามอยู่ว่าร้อนไหม ขอโทษนะยูคนเนี้ยต้องเรียกหรูวินเทอร์บอยนะ ใส่รายละเอียดเงาตรงตะเข็บเสื้อด้วย จะได้ดูมีมิติ อย่าลืมใส่เท็กเจอร์ที่เสื้อผ้าด้วยนะ มาที่เข็มขัดยี่ห้อ Neverland แสนจะไฮเอ็นของเรา ที่หัวเข็มขัดของเราทำจากโลหะชนิดพิเศษ โดยช่างฝีมือชั้นเลิศใส่ความแน่นหน้าของสายเข็มขัด และทิกเจอร์ความเป็นหนังหน่อยเราว่าเราอะ ชอบลงสีตรงรองเท้ามากเลย เวลาลงสีแล้วมันดูเงาสนุกดีค่ะชอบภูมิใจกับรองเท้าอะภาพนี้เสร็จนะคะ ดูหน้ายูริวแล้ว อย่าลืมดูรองเท้าด้วยนะคะให้ซีนรองเท้าเยอะๆเลย เราจะใช้สีเหลืองในหมวด Add Glow ค่ะ มาปาดเน้นเพิ่มความเงา ตรงส่วนของรองเท้านะคะ เราจะใช้บัตรฟูหมวด Add Glow มาเติมด้วยเหมือนกันค่ะ และตรงด้านในของรองเท้าจะเห็นว่าตรงนั้นแสงส่องถึงใช่ไหมเราก็จะเพิ่มความสว่างเข้าไปหน่อยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จ มาต่อที่แก้วกาแฟที่สรรสร้างโดยเชฟฮาวจะเป็นแก้วธรรมดาไม่ได้ค่ะ เพราะเรามาพร้อมกับคอนเซ็ปต์ Luxury เอาไปเลยขอบแก้วทอง ตัดกับถ้วยที่ดูเรียบหรูเป็นมุกด้านๆให้สมเกียรติยูริวรูปซาเฮราแอสไซเออร์เอรานารินหลังจากนั้นมาเก็บรายละเอียดวนอีกรอบกันค่ะกำไลของสเกล่าให้ดูเมทัลลิกแวววาวกว่านี้พัดแสงขึ้นมาค่ะ เล็บที่ทาสีดำก็เพิ่มแสงใส่มุกเข้าไปหน่อยแหวนก็เพิ่มความแวววาวด้วยคลิปลุกมานานค่ะกดไม่ได้จริงๆมันคันไม้คันมือขอแซมสีฟุ้งฟิ้งลงไปหน่อยนะขนตาด้วยยูริวก็ด้วยค่ะเติมกากไปที่เสื้อนิดนึงก็ขอหน่อยนะมันคงเป็นเรียบหรูในแบบ Domino Noble ค่ะ ใส่รายละเอียดเส้นผมอย่าลืมประกายด้วยนะแยกชาแนลสีบางส่วนของภาพให้ภาพดูมีความเหลื่อมของสีบางจุดสเกล่าก็เหมือนกันมาถึงส่วนที่ยากที่สุดกันค่ะคือส่วนกรอบเอาท์ไลน์ของภาพนี้เป็นส่วนสำคัญมากเลยที่จะบ่งบอกคอนเซ็ปต์ของภาพนี้และเราก็ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องนี้ซะด้วยโอ้ยทำไมมันทองแบบนี้ ลองเปลี่ยนสีกรอบเป็นสีม่วงที่เป็นโทนเดียวกับภาพดูค่ะเราว่ากรอบมันเล็กบางไปหน่อยนะลองเพิ่มขนาดด้านข้างของตัวเฟรมขึ้นมาค่ะเราว่าลายยังไม่โดนเดี๋ยวลองหาลายอื่นๆดูค่ะนี่ค่ะเราว่าลายเนี้ยน่าจะเวิร์กกดโหลดแล้วก็ไปเห็นบัตรหนังสือไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ใช้ไหมแต่ก็กดโหลดเวลาได้นั่งโหลดบัตรรู้สึกผ่อนคลายความเครียดดีค่ะน่าจะเหมือนได้ช้อปปิ้งหรือเปล่าแต่ที่จะเครียดตามมาเนี่ยก็คือของที่โหลดเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลมากเลยค่ะปัจจุบันเนี่ยค่ะเรายังลงไม่หมดเลยนี่ก็เหมือนกันอาจจะได้ใช้เนาะโหลดเด็กจะซื้ออันนี้ล่ะโหลดค่ะลองเอาลายต่างๆมาใส่ดูเราว่าลายที่น่าจะเข้าสุดเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้ค่ะเราชอบสีขาวนะแต่มันก็จะขาวไปหมดสิหรือว่าสีม่วงดีหรือว่าสีขาวม่วงแหละเราว่าเอาม่วงและเราก็พบสิ่งที่ไม่เข้าพวกก็คือกรอบด้านล่างเนี่ยนะคะเราว่ามันดูเป็นเหมือนกรอบดันเจียนมากกว่าค่ะถ้าเป็นกรอบแบบนี้ล่ะก็โอเคอยู่นะเราชอบสีขาวงาช้างแบบนี้นะแต่มันจะเกินกันไปนะสิคงต้องเป็นสีม่วงอะค่ะเพื่อภาพตรงกลางจะได้เด่น Finish ค่ะคอลเลคชันใหม่สไตล์ Domino Noble มาพร้อมกับคอนเซ็ปต์เรียบหรูโดยใช้ไปที่โทนดำและม่วงให้ดูสุขุมลึกลับหรูหราจากสาวน้อยน่ารักเสื้อผ้าโทนพาสเทลแปลงโฉมมาในเดรสซันแบรนด์ Raspberry ที่มีความเป็นหนูและเรียบหรูในตัวพร้อมกับกระเป๋าถือคลาสสิกและรองเท้าส้นสูงสีดำที่ดูเซ็กซี่และเป็นผู้ใหญ่และพ่อหนุ่มขนยาวหน้านิ่งที่ปกติอยู่ในชุดลุยๆสปอร์ตมาสู่ลุคที่ดูสุขุมเป็นผู้ใหญ่เสื้อคอเต่าที่ถูกทับด้วยเสื้อเชิ้ตในหน้าหนาวพร้อมกับเสื้อโค้ทตัวใหญ่ที่ถูกพาดไว้ที่แขนผมที่ปล่อยสยายบ่งบอกความเป็นตัวตนของเขาและอย่าลืมรองเท้าแบบออฟฟอร์ดที่บ่งบอกถึงความเนียบของยูริวเป็นยังไงบ้างคะชอบลุคใหม่ๆของทั้งสองคนนี้ไหมส่วนตัวรู้สึกแปลกดีค่ะที่ได้วาดชุดแนวใหม่ๆและการวาดชุดแนวเรียบหรูน้อยแต่มากเนี่ยเป็นอะไรที่ท้าทายเรามากค่ะต้องตีตัวเองบ่อยๆแล้วบอกตัวเองเยอะๆค่ะว่าอย่าใส่อะไรฟุ้งฟิ้งลงไปตามจริงเราจะใส่เรียบหรูที่ดูฟุ้งฟิ้งในแบบของเราไปเลยก็ได้ค่ะแต่เราอยากชาเลนจ์ตัวเองให้เป็นลุคในแบบที่ตั้งใจไว้ค่ะ
หากใครสนใจภาพนี้สามารถไปอุดหนุนได้ที่เว็บ Etsy นะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างและช่องคอมเมนต์สิ่งที่ได้จะมีอ c เซสซอรี่ต่างๆในตัวละคร เป็นไฟล์ PNG ที่เหมาะจะนำไปเป็นสติกเกอร์ตกแต่งใน GoodNote ค่ะและสามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะคะ แล้วคราวหน้าจะเป็นคลิปวาดรูปอะไรเราติดตามชมนะคะ ไปแล้วค่ะ